สู่ห้องเรียนออนแอร์วิชาอะไรคะวิชาอะไรคะภาษาอังกฤษค่ะหรือ English นะคะเด็กๆชอบภาษาอังกฤษกันมากเลยนะคะได้ทั้งออกเสียงแล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆนะคะวันนี้เรามาดูกันต่อค่ะทุกคนเรื่อง connectors นะคะหรือว่าคำเชื่อมนั่นเองรูปนี้รูปอะไรรู้ไหมเนี่ยเคยเห็นไหมอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะเป็น Angel of the North นะคะจะเป็นอนุสาวรีย์ใหญ่มากเลยเป็นที่ให้คนไปเที่ยวเอามาลงตรงนี้คืออะไรคือว่าจะให้เห็นความเหมือนการเชื่อมโยงนะคะซ้ายขวาอะไรเงี้ยเนาะเริ่มเลยดีกว่าค่ะกลุ่มแรกนะคะเวลาที่เราต้องการจะบอกเหตุแล้วนำไปสู่ผลหรือภาษาไทยเราพูดว่าดังนั้นคำเชื่อมในภาษาอังกฤษคือคำว่า so คำแรกที่เรานึกออก so ใช่ไหมคะมีอะไรอีกไหมso เรามาเพิ่มกันนะคะ so thus hence therefore และ thereby นะคะคำพวกนี้เจอเอาไว้จำเอาไว้นะคะเพราะมันเจอบ่อยนะคะ so thus hence therefore thereby นะคะท่องไปด้วยก็ได้นะ so thus hence therefore thereby นะห้าคำนี้นะคะso thus hence therefore thereby ไปแล้วกลุ่มความหมายแต่ค่ะหรือว่าความขัดแย้งคำแรกที่เข้ามาในหัวคือคำว่า but มีคำอื่นอีกไหม despite in spite of notwithstanding โอ้โหมาหลายคำทีเดียวค่ะเหมาหมดไปแล้วนะคะให้ควีนบ้างควีนพูดเขาเอาไปหมดแล้วหมดแล้วค่ะมีคำอื่นอีกไหมจบแล้วจริงๆป่ะ not only โอเคเรามาท่องกันหน่อยนะคะstill ตั้งแต่ still เลย still but yet still however ค่ะแป๊บนึงนะคะ however never the less แล้วก็มี nonetheless ยังมีกลุ่มอื่นอีกนะค่อยๆจำไปทีละนิดทีละนิดนะคะ still but yet however nevertheless nonetheless พร้อมกันค่ะ1 2 3 still but yet however nevertheless nonetheless เนาะ still เด็กๆหลายคนเข้าใจว่าแปลว่ายังใช่ไหมมาจนถึงตรงนี้นะคะก็ใช่แต่ว่าก็บางทีเขาใช้ขึ้นประโยคแล้วก็เป็นการเปรียบเทียบความขัดแย้งก็ได้เหมือนกันนะคะไม่ได้แปลว่ายังเสมอไป but yet ก็เหมือนกันนะคะแปลว่าแต่ก็ได้นะคะ however nevertheless nonetheless อย่างไรก็ตามใช่ไหมคะอย่างไรก็ตามกลุ่ม but หรือว่ากลุ่มแต่นะคะยังมีอีกค่ะชีวิตเราเต็มไปด้วยความขัดแย้งนะคะเพราะฉะนั้นคำเชื่อมกลุ่มนี้เยอะมากเลยนะคะมีคำว่าอะไรอีก on the other hand เคยได้ยินไหมเอ่ยเคยค่ะนะคะอันนี้ออกแนวว่าเป็นไม่ใช่ connector แล้วแต่ว่าข้ามกันในทางตรงข้ามนะคะ on the other hand on the contrary เป็นกลุ่มคำนะคะ in contrast และ while และ whereasนะคะพวกนี้ก็มักจะใช้เปรียบเทียบความขัดแย้งความแตกต่างเหมือนกันนะคะเรามาท่องกันหน่อยค่ะ1 2 3 on the other hand on the contrary in contrast และ while และ whereas นะคะอีกที่หนึ่ง on the other hand on the contrary in contrast และ while และ whereas นะคะ whereas ในขณะที่เปรียบเทียบความแตกต่างเช่นบอกว่า I am very hardworking whereas my friend is very lazy ลักษณะนี้ใช่ไหมคะเปรียบเทียบความต่างนะตรงกันข้ามกันนะคะมีกลุ่มอื่นอีกไหมถึงแม้ว่า though although มีอะไรอีก even though และ even if พวกนี้ก็แปลว่าถึงแม้ว่าใช่ไหมคะ though although even though และ even if though although even though และ even if ถึงแม้ว่านะคะก็เป็นความหมายขัดแย้งเหมือนกันนะคะพวกนี้เนาะนิดนึงนะคะเวลาที่เราใช้คำว่า although เด็กไทยชอบใช้ผิดตรงไหนเอ่ยเวลาเราพูดภาษาไทยถึงแม้ฉันจะจนแต่ฉันก็มีความสุขแต่ใช่ไหมถึงแม้ว่าฉันจะจนแต่ฉันก็มีความสุขก็เลยติดไปในภาษาอังกฤษ although I'm poor but
I'm happy ซึ่งเขาใช้บัตรได้ไหมคะ ไม่ได้ ไม่ได้จำไว้นะคะจำไว้นะเพราะมี although แล้วที่เราจะใช้ตรงนี้มีแค่คอมมาเท่านั้นในการเชื่อมประโยคนะคะระหว่างsentence แรกกับ sentence ที่2นะคะ though although even though และ even if นะผ่านไปกลุ่มสุดท้ายนะคะยังคงเป็นเรื่องความขัดแย้งอยู่นะคะมีอีก2ตัวเนาะเมื่อกี้ที่อายก็ได้พูดมานะคะคือ despite กับ in spite of นะคะ despite และ in spite of ตรงนี้ค่ะข้อสอบชอบเอามาหลอกนะชอบเอามาหลอกล่อเรานะคะเวลาที่ despite กับ in spite of ถูกใช้2คำนี้แปลว่าทั้งขอเขียนข้างบนนะคะทั้งที่ถูกไหมคะทั้งที่เช่นทั้งที่เขาไม่สบายแต่เขาก็ยังไปโรงเรียนเนาะทั้งที่เขาอ้วนแต่เขาก็ยังกินเยอะอะไรแบบนี้นะคะชี้ไปที่เพื่อนเลยนะคะแบบนี้เป็นต้นนะจำไว้นิดนึงค่ะว่า despite จะบวกด้วย noun phrase แล้วก็ gerund นะคะ in spite of เช่นเดียวกันเพราะอันนี้มันใช้เป็นบุพบทเห็นไหมคะบวกด้วย noun phrase แล้วก็ gerund นะอย่างเช่นเราบอกว่า despite เป็น gerund อ้วน despite being fat ถึงแม้จะอ้วนแต่ยังกินเยอะนะหรือจะบอกว่าถึงแม้จะอ้วนแต่ยังสุขภาพแข็งแรงอาจจะไม่ค่อยเนาะแต่ก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะเอางี้ดีกว่า despite being fat he still eats a lot นะหรือบอกว่าเปลี่ยนดีกว่าเอาเป็นว่าป่วยดีกว่าอันนี้ถ้าเกิดตรงนี้บางคนอาจจะมีข้อที่ทำให้งงนะคะเอาเป็นว่าถึงแม้ว่าจะไม่สบายแต่ยังเป็นไงไปโรงเรียนเป็นไหมคะรักเรียนมากเนาะ despite being ไม่เป็นทันทีเลยนะคะ he still ถึงแม้สบายดีแต่ก็ไม่ไปโรงเรียน still goes to school ลักษณะนี้นะคะสมมุติเราบอกว่าเราไม่อยากใช้ noun phrase gerund อะอยากจะเป็นประโยคทำได้ไหมได้ต้องทำยังไงตึงท่าอะไรนะจังงังนะเพราะว่าอยากจะทำให้เป็นประโยคข้างหน้าวิธีการง่ายนิดเดียวค่ะเติมตัววิเศษเข้าไปของเรานะคะ despite the fact that คราวนี้เราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นประโยคได้แล้วค่ะ despite the fact that he is ill he still goes to school hospital school อันนี้แบบ logic inner นะคะจิตใต้สำนึกบ่งบอกมานะ despite the fact that he is ill สังเกตไหมคะถ้าเราอยากจะตามด้วยประโยคเราใส่ the fact that เข้าไปเพราะอะไรข้อเท็จจริงที่ว่านะคะเพราะ that ตามด้วยประโยคได้นะตามด้วยประโยคได้นะคะ despite the fact that ทั้งที่ข้อเท็จจริงที่ว่าแปลภาษาไทยแล้วงงนะแต่ภาษาอังกฤษเขาใช้แบบนี้นะคะทั้งที่จะไม่สบายเนี่ยนะก็ยังไปโรงเรียนนะคะ in spite of ก็ใช้ในลักษณะ despite เหมือนกันนะคะผ่านไหมนะคะต่อมาค่ะต่อมาเพราะว่าอะไรที่แปลว่าเพราะว่าได้บ้าง because of since as ถูกต้องเลยน้องควีนเสียใจอ่ะเพื่อนแยกไปหมดแล้วนะคะอย่างนี้ค่ะ since for ก็ได้นะคะเด็กๆบอกว่างง for ปกติว่าเพื่อนี่ก็จริงแต่ for ใช้เป็น coordinating conjunction ก็ได้เช่น I do everything for you for I love you so much ฉันทำทุกอย่างให้เธอเพราะฉันรักเธอเหลือเกินได้นะคะ for ไม่ได้แปลว่าเพื่อเสมอไปนะแปลว่าเพราะว่าก็ได้ since for as และ because นะคะคำว่า as เองเนี่ยก็เป็นคำที่น่าสนใจมากเลยนะคะ since ด้วยเพราะว่า since แปลว่าตั้งแต่ก็ได้ใช่ไหมคะตั้งแต่เป็นสาวเป็นใจรุ่นเดียวกันเนาะเพลงบอกอายุค่ะนะคะ since แปลว่าตั้งแต่ก็ได้แปลว่าเพราะว่าก็ได้ as แปลว่าเพราะว่าก็ได้แปลว่าอะไรได้อีกเท่ากับในอย่างนั้นก็ได้ในฐานะที่ก็ได้ I work as a teacher ฉันทำงานในฐานะที่เป็นครูใช่ไหมคะ as แปลว่าในขณะที่ก็ได้ as she walks in I walk out อะไรแบบนี้นะคะในขณะที่นะคะในขณะที่เห็นไหมคะหรือจะ as well as soon as ก็มีการใช้อีกแต่ว่า3อันนี้ก็จะเจอหลักๆนะคะ since for as และ because since for as และ because due to owing to thanks
thanks to แล้วก็ because of นะคะ because of มันต่างกัน นั่นนะสิคะเป็นคำถามที่ดีมากๆก่อนที่จะตอบนะคะลองสังเกตตรงนี้สิคะ to อันนี้เชื่อมพวกนี้นะคะพวกข้างบนเชื่อมประโยคส่วนข้างล่างตามด้วยอะไร due to เพราะพวกนี้เป็น preposition to ไม่ได้เป็น to infinitive เสมอไปนะเหมือนเราบอก I want to go ถูกไหมคะไม่ใช่เคยได้ยินไหม I look forward to seeing you นะคะ to ตรงนั้นเป็น preposition นะตรงนี้เป็น prepo หมดเลยนะ of ด้วยเพราะฉะนั้นพวกนี้จะตามด้วย noun phrase และ gerund นะคะ noun phrase และ gerund ลักษณะนี้นะคะ since for as และ because since for as และ because due to owing to thanks to due to owing to thanks to และ because of คำว่า thanks to พิเศษนิดนึงในด้านความหมายนะเป็นการบอกเหตุผลแบบชอบอะเชิงขอบคุณเช่นวันนี้น้ำท่วมไม่ต้องไปโรงเรียนเด็กๆเป็นไงคะ ดีใจนะบอกว่า thanks to the flood I don't have to go to school ขอบคุณที่น้ำท่วมฉันไม่ต้องไปโรงเรียนเป็นเหตุผลและขอบคุณไปด้วยนึกออกไหมคะลักษณะความแตกต่างนิดเดียวแค่นั้นเองนะคะอ่ะกลุ่มสุดท้ายค่ะเป็นเรื่องเงื่อนไขรู้จักคำว่าอะไรที่แสดงเงื่อนไขบ้างถ้าแม้ if ใช่ไหมคะ if ถ้าไม่ล่ะคะ unless ในกรณีที่ in case of เช่นในกรณีที่ไฟไหม้ห้ามใช้ลิฟต์นะเจอกันบ่อยมากเลยใช่ไหม in case of fire do not use the elevator นะคะ if unless และ in case of providing that บางทีก็เป็น provided that ใช่ไหมคะ providing that provided that on condition that มองเห็นเนาะนะคะ if unless และ in case of providing that provided that on condition that นะคะ if ก็แปลว่าถ้าใช่ไหมคะถ้า unless ถ้าไม่นะคะเว้นเสียแต่ว่าหรือว่าถ้าไม่ใช่ไหมคะ in case of ในกรณีที่นะในกรณีที่นะคะในกรณีที่ตรงนี้บวกด้วย noun phrase หรือ gerund นะคะ providing that provided that ปกติ provide ว่าจัดหาให้ใช่ไหมคะแต่ตรงนี้เราสามารถใช้เป็นเงื่อนไขก็ได้นะคะหรือว่า on condition that นี่คือภายใต้เงื่อนไขที่ว่านะคะภายใต้เงื่อนไขที่ว่าหรือว่าบนเงื่อนไขที่ว่าเนาะแล้วแต่เราจะแปลนะคะก็คือมีเงื่อนไขเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะอันนี้คือกลุ่มความหมายคำเชื่อมหลักๆที่เราจะเจอนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการเชื่อมพวก2ตัวนี้ใช่ไหม both and แปลว่าทั้ง2แปลว่าทั้ง A และ B ถูกไหมคะทั้งจุดๆและจุดๆ either or นี่แปลว่าอะไรเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเลือกอย่างหนึ่งแล้วถ้าเป็น neither nor ล่ะคะไม่ทั้ง2อย่างไม่ทั้งจุดๆและจุดๆไม่ทั้ง A และ B not only but also มิเพียงแต่ไม่เพียงแต่ A นะแต่ยังมี B ด้วยถูกไหมคะแต่ยังจุดๆด้วยใช่ไหมคะไม่เพียงแต่จุดๆแต่ยังจุดๆด้วยนะคะ not only but also พวกนี้มันมาเป็นแพ็กเกจนะคะมาเป็นแพ็กเกจคู่มาเป็นแพ็คคู่นะมาด้วยกันไปด้วยกันนะคะวันนี้ต้องลาเพื่อนๆทางบ้านไปก่อนนะคะสมัครมาเล่นกับเราอย่างนี้ได้นะคะมาเรียนมาเล่นนะคะมาเต้นระบำในเสื้อด้วยวันนี้บายบายค่ะโอเคนักเรียนทั้งหมดทำความเคารพขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ